Swallow me up in one motion, though. Seize my queen, I show devotion. สวัสดีครับอยู่กับผมเบลเคสอาร์นะครับวันนี้ผมกลับมาสงขลานะครับตอนนี้อยู่ที่ร้านปิกเจริญยนต์นะครับวันนี้ผมจะพามาดูรถรุ่นเก่ารุ่นหนึ่งนะครับจะเป็นรถอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมพาไปดูรอบกันก่อนนะครับรถรุ่นนี้คือ Suzuki Inazuma นะครับ400 cc ปี90ปลายๆนะครับก็ถ้าเทียบเป็นอายุตอนนี้ก็ประมาณ20ปีต้นๆแล้วนะครับว้าวก็คันนี้นะครับที่ร้านเอามาบิ้วใหม่ทั้งคันนะครับมาดูครับอันนี้เป็นปั๊มเทอร์โบอันนี้เป็นปั๊มติดรถเลยนะครับสีทองล้อสีทองก็เป็นล้อสีแบบนี้ครับติดรถเลยมีทำการบิ้วทำสีใหม่นะครับอันนี้โลโก้อินาซึมะนะครับเบิกใหม่อันนี้ราคาหลายพันอยู่นะครับตัวนี้เป็นคาบูนะครับคาบู4ตัว4สูบ400 cc เข็มคู่16วาล์วนะครับท่อนี้เป็นของโยชิมุระนะครับเป็นท่อแท้นะครับตัวนี้เลิกผลิตไปแล้วนะครับตอนนี้ราคาญี่ปุ่นประมาณ 30,000 กว่านะครับส่วนปั๊มนี้ก็เป็นปั๊มเดิมติดรถนะครับแต่เป็นอันนี้สายเบรกเป็นสายถักของสายเอิร์นนะครับยางหลังเป็นยางดันหลบนะครับโชคหลังเป็นโชคโอลินนะครับเบิกใหม่อันนี้ราคาอยู่ที่คู่ละ 19,500 นะครับว้าวส่วนเบาะนี้พาไปหุ้มมาใหม่นะครับทำที่ร้านสะเดาการเบาะครับผมยางหน้าเป็นยางดันหลบเหมือนกันนะครับอันนี้หม้อน้ำนะครับก็หลายๆคนก็อาจจะเคยเห็นนะครับแต่เป็นรถที่หายากมากๆแล้วนะครับคันนี้เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันดูนะครับเดินนิ่งๆครับ4 สูบวัยรุ่นไทยน่าจะชอบกันเยอะนะครับโอเคครับก็
รอบหน้าพาไปรถอะไรดูรถเลยเดี๋ยวก็ติดตามกันด้วยนะครับ ก็ร้านปิดเจริญยนต์เป็นตัวแทนภาคใต้ของโมตุนด้วยนะครับ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับ มันเครื่องพวกสารหล่อลื่นฉีดโซ่ต่างๆ สารทำความสะอาดอะไรก็มีหมดนะครับ ที่ฉีดโซ่อะไรก็มีนะครับ เอาไว้ว่าใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ในคลิปนี้นะครับ ได้เลยนี่เป็นน้ำยาหม้อน้ำนะครับ อันนี้เป็นฝัดชิ่งออยล์ไว้ทำความสะอาดเครื่องยนต์นะครับ ยางก็มีนะครับ สนใจติดต่อได้ครับผม ก็ขอบคุณร้านปิกเจริญยนต์ด้วยนะครับ วันนี้ที่ให้รีวิวรถนะครับ ครับถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับผม ครับผม ขอบคุณครับ